ดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันให้ทั้งแสงสว่างให้ทั้งความอบอุ่นแต่สำหรับพวกเราชาวนักวิทยุสมัครเล่นแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์มีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลยครับเพราะมันคือตัวแปรสำคัญมากๆที่ส่งผลกับการสื่อสารของเราแบบตรงๆเลยเคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังแสงแดดอุ่นๆที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยมันซ่อนพลังอะไรที่มันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งขนาดไหนเอาไว้วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับลองจินตนาการตามนะครับจะเป็นยังไงถ้าผมบอกว่าแสงแดดอุ่นๆที่เรากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้นะครับแท้จริงแล้วมันเริ่มต้นเดินทางมาตั้งแต่ก่อนที่มนุษย์ยุคใหม่ของพวกเราจะถือกำเนิดขึ้นบนโลกซะอีกฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมครับแต่มันคือเรื่องจริงนะใช่แล้วครับพลังงานแสงที่เราได้รับกันในวันนี้เนี่ยมันมีอายุเก่าแก่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยและการเดินทางของมันก็ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อเอาล่ะครับงั้นเรามาตามรอยการเดินทางสุดโหดนี้กันเลยดีกว่าโอเคในภาพนี้จะโชว์เส้นทางของโฟตอนหรือว่าอนุภาคแสงนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากแกนกลางของดวงอาทิตย์เลยในรูปของรังสีแกมมาพลังงานสูงปรี๊ดจากนั้นมันต้องเดินทางผ่านเขตที่เรียกว่าเขตแผ่รังสีซึ่งมันหนาแน่นมากๆเลยครับโฟตอนเนี่ยจะถูกอะตอมต่างๆดูดเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมาใหม่ดูดแล้วก็ปล่อยซ้ำไปซ้ำมานับครั้งไม่ถ้วนเลยเหมือนเดินเตะปะไปเรื่อยๆในที่คนแน่นเอียดนะครับกระบวนการนี้แหละครับที่ใช้เวลานานเป็นแสนปีโอ้โหกว่าที่มันจะหลุดมาถึงเขตพาความร้อนแล้วก็ถูกส่งขึ้นสู่พื้นผิวที่เรียกว่าโฟโตสเฟียร์เพื่อปลดปล่อยออกมาสู่อวกาศได้ในที่สุดและคำถามคือพลังงานมหาศาลขนาดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะคำตอบก็อยู่ที่ใจกลางของดวงอาทิตย์เลยครับซึ่งมันทำงานไม่ต่างอะไรกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์เลยล่ะครับนี่คือหัวใจของดวงอาทิตย์เลยครับปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นคือภายใต้ความร้อนที่แบบสูงกว่า15ล้านองศาเซลเซียสและก็แรงกดดันที่มหาศาลสุดๆเนี่ยอะตอมของไฮโดรเจนจะถูกบีบอัดจนมันหลอมรวมกันกลายเป็นฮีเลียมแล้วก็บูมปลดปล่อยพลังงานที่ขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างในระบบสุริยะของเราออกมาครับสมการนี้อธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับในกระบวนการฟิวชั่นเนี่ยมวลสารส่วนเล็กๆมันจะดูเหมือนหายไปแต่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานในปริมาณที่มหาศาลมากๆตามสมการที่โด่งดังที่สุดของไอน์สไตน์ E เท่ากับ mc square นี่นะครับพูดง่ายๆก็คือมวลสารแค่นิดเดียวสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้แบบโอ้โหและนี่ก็คือแหล่งพลังงานที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในระบบสุริยะเลยครับเอาละครับนอกจากแสงที่เดินทางมาเป็นแสนปีแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์ยังปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างต่อเนื่องอีก2รูปแบบด้วยนะที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนมันเปรียบเสมือนลมหายใจของดวงอาทิตย์ที่ส่งออกมาตลอดเวลาเลยครับรูปแบบแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยนั่นก็คือรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งก็คือแสงสว่างและความร้อนที่เดินทางด้วยความเร็วแสงนั่นเองใช้เวลาแค่ประมาณ8นาทีเท่านั้นครับในการมาถึงโลกของเราซึ่งในสเปกตรัมนี้ก็มีทั้งแสงที่มองเห็นได้ความร้อนหรืออินฟราเรดรังสี UV แล้วก็รังสี X รวมอยู่ด้วยกันหมดเลยส่วนรูปแบบที่2คือลมสุริยะครับนี่ไม่ใช่ลมแบบที่เราสัมผัสได้นะแต่มันคือกระแสของอนุภาคพลังงานสูงที่ถูกพ่นออกมาจากชั้นบรรยากาศชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าโคโรนาซึ่งร้อนเป็นล้านองศาเลยครับมันคือลมหายใจที่มองไม่เห็นที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งระบบสุริยะเลยและลมสุริยะมันสำคัญยังไงก็ปรากฏการณ์ที่สวยงามที่สุดอย่างหนึ่งบนโลกของเราอย่างแสงออโรราเนี่ยครับมันเกิดจากอนุภาคในลมสุริยะพวกนี้แหละที่พุ่งเข้ามาชนกับสนามแม่เหล็กโลกแล้วก็ทำปฏิกิริยากับชั้นบรรยากาศของเราแต่ในขณะที่ลมหายใจนี้สร้างความสวยงามให้เราได้เห็นนะครับบางครั้งมันก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามที่รุนแรงได้เหมือนกันเอาละครับทีนี้นอกจากลมหายใจที่ออกมาสม่ำเสมอแล้วบางครั้งดวงอาทิตย์ก็มีด้านที่รุนแรงแล้วก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันนั่นก็คือการปะทุของพลังงานครั้งใหญ่ซึ่งผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับว่ามันเหมือนแสงวาบปะทะกระสุนปืนมันต่างกันยังไงมาดูกันครับการแยก2 อย่างนี้ออกจากกันสำคัญมากนะครับอย่างแรกโซลาร์แฟลร์ก็เหมือนแสงวาบของปืนมันคือการระเบิดของรังสีที่เดินทางเร็วมากมาถึงโลกใน8นาทีส่วน CME หรือ Coronal Mass Ejection เนี่ยมันเหมือนกระสุนปืนครับเป็นก้อนพลาสมาขนาดมหึมาที่เดินทางช้ากว่าแต่พอมาถึงโลกแล้วพลังทำลายล้างสูงกว่าเยอะเลยพอเกิดโซลาร์แฟลร์หรือแสงวาบปุ๊บรังสีพลังงานสูงจะพุ่งมาถึงโลกของเราในพริบตาเลย
ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะ คือมันจะไปรบกวนชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า radio blackout หรือสัญญาณวิทยุความถี่สูงในฝั่งกลางวันของโลกดับวูบไปชั่วขณะเลยครับ ส่วนกระสุนปืนหรือ CME ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกเราทั้งใบได้สบายๆเนี่ยแม้จะใช้เวลาเดินทาง 1-3 วันแต่เมื่อมันพุ่งเข้าชนโลกผลกระทบจะรุนแรงกว่ามากเลยครับมันสามารถก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกที่เป็นอันตรายต่อระบบดาวเทียมโครงข่ายไฟฟ้าภาคพื้นดินและแน่นอนว่ากระทบกับการสื่อสารด้วยวิทยุคลื่นสั้นหรือ HF ของพวกเราอย่างจังเลยครับพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมว่าเราหลายๆคนคงมองดวงอาทิตย์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับจากดาวที่ให้ความอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอกลายเป็นวัตถุในอวกาศที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็ส่งพลังอย่างมหาศาลเลยงั้นเรามาสรุปกันเร็วๆนะครับดวงอาทิตย์เนี่ยปลดปล่อยพลังงาน4รูปแบบหลักๆด้วยกัน1คือแสงที่เดินทางเป็นแสนปีกว่าจะออกมาจากแกนกลาง2คือลมสุริยะหรือลมหายใจที่มองไม่เห็น3คือแสงวาบฉับพลันอย่างโซลาร์แฟลร์และ4กระสุนปืนทรงพลังอย่าง CMEs ซึ่งแต่ละอย่างก็ส่งผลกระทบต่อโลกแล้วก็พวกเราแตกต่างกันไปครับดังนั้นคำถามสุดท้ายก็คือสำหรับเราแล้วดวงอาทิตย์คือแหล่งกำเนิดชีวิตที่อ่อนโยนหรือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และคาดเดาได้ไม่ได้กันแน่บางทีคำตอบอาจจะเป็นทั้ง2 อย่างเลยครับการทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้จึงสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นอย่างพวกเราที่ต้องพึ่งพาสภาพบรรยากาศแล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงผมเชื่อว่าพลังของชุมชนคือสิ่งสำคัญที่สุดครับหากเพื่อนๆพี่น้องท่านใดมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับผลกระทบของพายุสุริยะหรือมีเทคนิคในการรับมืออยากให้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับเรามาร่วมกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยกันแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73